มีคนถามผมหลังไมค์กันเข้ามานะครับว่าสงครามภาษีที่เรียกได้ว่าพร้อมจะเก็บประเทศไทยถึง36%แบบนี้มันจะมีผลกระทบกับหุ้นตัวนี้หรือเปล่าหุ้นที่ผมกำลังพูดถึงอยู่คือหุ้น Exotic Food นะครับหรือหุ้น XO ฮะเดี๋ยวเราลองมาดูในคลิปนี้กันนะครับสวัสดีนะครับผมโค้ชบอลนะวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็มีใครต่อใครหลังไมค์ถามผมกันเข้ามานะครับว่าหุ้น Exotic Food หรือว่า XO เนี่ยเรียกได้ว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่าในระยะยาวต่อจากนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสงครามภาษีหรือ tariff ที่ทรัมป์ประกาศว่าจะเก็บประเทศไทย36%นะครับตรงนี้มันจะได้รับผลกระทบขนาดไหนวันนี้ผมเลยจะมาแชร์และแบ่งปันในมุมมองส่วนตัวของผมกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจลงทุนในระยะยาวผมมองยังไงกันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้กันครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดหนึ่งนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครที่เป็น FC ติดตามช่อง Bond Happiness Investor มาโดยตลอดนะครับแล้วคุณอยากจะสนับสนุนช่อง Bond Happiness Investor ช่องนี้คุณสามารถสนับสนุนด้วยการเป็น Membership นะครับก็คือสมัครสมาชิกช่องนั่นเองแล้วคุณจะได้เรียนรู้คลิปต่างๆที่ไม่มีในช่องทางไหนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ทางด้านการเงินความรู้ด้านการลงทุนในหุ้นในบิตคอยหรือแม้กระทั่งทองคำด้วยเช่นเดียวกันนะครับแค่สมัครสมาชิกรายเดือนเพียงแค่200 บาทเท่านั้นก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟผมกับทีมงานกันไปนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนกันนะครับด้วยการเรียนรู้กับผมนะครับผมมีทำคลิปวิดีโอต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลาสการเงินการลงทุนในหุ้นไทยการลงทุนในหุ้นนอกหรือแม้กระทั่งบิตคอยหรือทองคำด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณสนใจก็ทักเข้าไปที่ช่องทาง LINE ได้เลยนะครับ LINE ID @coachbond สอบถามในสิ่งที่คุณสนใจได้เลยนะครับผมว่าคุณสนใจคลาสไหนหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับย้อนกลับมาในสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับว่าวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันมุมมองส่วนตัวของผมเกี่ยวกับหุ้น Exotic Food นะครับหรือว่า XO นะฮะแน่นอนครับก็มีคนถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยมันจะเวิร์กในระยะยาวไหมถ้าเขาอยากจะถือยาวกันไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแบ่งปันตรงนี้กันแต่ต้องขอเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือว่าหุ้นตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยนะครับโดยต้องบอกกันเลยนะครับว่าหุ้น Exotic Food จำกัดมหาชนนะครับบริษัทนี้นะครับมีหนี้สินนะครับที่เรียกได้ว่าต่ำกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นซะอีกนะครับก็ประมาณเท่านี้นะจาก300เทียบกับ1,600ก็ประมาณ 0.2 เท่านะรายได้รวมเนี่ยผมตี500 ล้านเต็มปีก็น่าจะสัก 2,500 ล้านดูเหมือนว่ารายได้ไม่ได้โตเท่าไหร่นะกำไรนะครับก็ดูเหมือนว่าจะดรอปลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ110 ล้านก็ตีเต็มปีน่าจะ440 ล้านโอ้ดรอปลงมาเกือบ2เท่ากันเลยนะครับแต่ถ้าเราดูตัวเลขในส่วนของ ROE เนี่ยก็จะเห็นว่าอยู่ในเรทที่ค่อนข้างสูงกันเลยนะครับในขณะที่ PE ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณ10เท่าไม่เกิน15เท่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับปันผลนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าจ่าย12%กันเลยแต่อย่าลืมนะ12%มันเกิดจากกำไรปีที่แล้วประมาณ800 ล้านนะถ้าปีนี้ดรอปเหลือ400 ล้านเนี่ยอย่างน้อยถ้าเรามองกลับไปกำไรก็น่าจะมีสัก 6.2% แบบชิลๆสบายๆนะครับตรงนี้ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูเอาเองนะเพราะนี่คือมุมมองส่วนตัวผมแต่ประเด็นสำคัญคือสำหรับคนที่อยากจะถือยาวจริงๆนะคุณอาจจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับโมเดลของธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตัว Exotic Food หรือว่า XO หุ้นตัวนี้นะครับหลักๆเนี่ยมันขายเกี่ยวกับน้ำจิ้มไก่หรือว่าซอสปรุงรสนั่นเองนะจริงๆมันมีหลายผลิตภัณฑ์มากๆนะแต่ว่าน้ำหนักหลักๆที่เขาขายเนี่ยก็จะอยู่กับพวกน้ำจิ้มไก่หรือว่าซอสปรุงรสเป็นหลักนั่นเองนะบางคนบอกเฮ้ยฉันไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยไม่ต้องแปลกใจครับเขาไม่ได้ขายในไทยครับเขาเน้นส่งออกเป็นหลักเลยครับถึงประมาณ99%กันเลยทีเดียวนะครับและลูกค้าเนี่ยของเขาแน่นอนครับเป็นฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะเลยครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเป็นหลักกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งต้องบอกว่าใครที่สนใจหุ้นตัวนี้เนี่ยถ้าคุณจะเปรียบเทียบหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ให้มองภาพของ Heinz ซอส Heinz นะครับที่อยู่ในตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับมีความละไม้คล้ายคลึงกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สเกลใหญ่เท่าตรงนั้นเนาะผมมองว่ามันมีความยูนิคคล้ายๆกันนะครับผมแล้วต้องบอกเลยนะว่าถ้าวันนี้เรามองเรื่องคู่แข่งในไทยเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีเลย
เขาสร้างตลาดของเขาให้กลายเป็น niche market เกิดขึ้นได้ค่อนข้างดีแล้วไปโตข้างนอกด้วยนะครับก็มีความเป็น global อยู่เช่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยที่ผมยอมมาแชร์ตัวนี้เพราะต้องบอกเลยนะว่าถ้าใครที่สนใจลงทุนในระยะยาวก็ต้องย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดคุณควรจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของคุณเพิ่มเติมกันนะครับเพราะสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกเลยนะว่าแน่นอนครับหลักของ Warren Buffett อย่างหนึ่งคือเขาจะสนใจนะครับในการเข้าซื้อหุ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับหุ้นที่มีแนวโน้มว่าบริษัทนั้นอาจจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่แต่แน่นอนครับ ในเวลาที่เขาบริหาร Berkshire Hathaway ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็ต้องเน้นหุ้นที่มันมีขนาดใหญ่พอสมควรแต่ในจุดที่เขากำลังสร้างพอร์ตหรือเน้นการสร้างพอร์ตเนี่ยเขาจะสนใจหุ้นขนาดเล็กหรือขนาดกลางนะครับแล้วก็ประเมินตัวธุรกิจมันให้ดีเพื่อคาดหวังว่ามันจะเติบโตกันไปข้างหน้าได้หรือเปล่าตรงนี้ก็อาจจะต้องลองไปประเมินกันเพิ่มเติมดูนะครับผมแต่หนึ่งสิ่งที่เมื่อกี้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับก็คือในงบการเงินจะเห็นว่าโอ้โฮกำไรเขาค่อนข้างสูงนะประมาณ20-30%เลยในส่วนของอัตรากำไรสุทธินะก็ถือว่าค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยสเกลของเขายังไม่ได้ใหญ่สักเท่าไรนะยังไม่ได้ใหญ่มากซึ่งความไม่ใหญ่มากเนี่ยสเกลกำไรยังไม่ถึงพันล้านด้วยซ้ำมันเลยกลายเป็นว่ายังมีโอกาสที่อาจจะเติบโตได้อีกมากพอสมควรด้วยเช่นเดียวกันบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอย่างงี้มันจะเวิร์กเหรอเพราะว่าเน้นส่งออกเป็นหลักล่าสุดเนี่ยภาษีในส่วนของ tariff โผล่มาว่าจะเก็บภาษีไทยถึง36%แต่วันนี้ต่อให้โดนอาจจะทำให้ต้นทุนของเขาสูงอาจจะทำให้ภาระหนี้ของเขาสูงขึ้นแต่เมื่อกี้คุณก็เห็นแล้วว่า DE ratio ของเขาเนี่ยอยู่ในปัจจุบันประมาณ 0.3 เท่านั้นเองซึ่งถือว่าไม่ได้สูงเลยนะครับและที่สำคัญเขามีฐานลูกค้าที่แบบเป็น Modern Trade แล้วก็ OEM โดยเฉพาะด้วยเหมือนกันแล้วเท่าที่ผมรู้เนี่ยฐานลูกค้าตรงกลุ่มนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่พอสมควรนะครับเพราะธรรมดาถ้าคุณจินตนาการถึงการใช้ซอสคำถามฮะถ้าคุณซื้อซอสสักครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วคุณติดใจกับซอสนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่เปลี่ยนแบรนด์นึกออกเปล่ามันยากมากๆมันฟีลลิงคล้ายๆเหมือน Starbucks คนที่ชอบ Starbucks ดื่ม Starbucks เขาก็จะย้อนกลับไปซื้อเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันตัวซอสที่เราพูดถึงเนี่ยใช้หมดไปจริงแต่ถึงเวลาถึงรอบคุณก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มอยู่ดีมันใช้แล้วหมดไปผมเลยมองภาพว่าธุรกิจนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะมีโมเดลธุรกิจที่ดูดีพอสมควรเลยส่วนเรื่องของสงครามภาษีเนี่ยที่อเมริกาจะเก็บ36%ถามว่าน่ากลัวไหมสำหรับผมมันก็มีผลกระทบแหละในระยะสั้นหรือระยะกลางนะฮะโดยเฉพาะกับประเทศต่างๆที่เราส่งออกไปนะครับแต่ผมกลับมองว่าตรงนั้นอาจจะมีผลในระยะสั้นหรือว่าระยะกลางเท่านั้นเพราะว่าวาระของทรัมป์มันคือ4 ปีตอนนี้เขาอยู่ตีไปประมาณปีหนึ่งอยู่ไป1 ปีก็เหลือแค่3 ปีแปลว่าในระยะกลางเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน4 ปีในความคิดของผมยกเว้นเขาได้ต่ออันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองภาพว่าสงครามภาษีที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คงเป็นเรื่องระยะสั้นไปจนถึงระยะกลางซะมากกว่าแต่หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องถัดไปนะแต่ผมมองว่าถ้าตัวบริษัท Expo เนี่ยเขาเกิดขยายไปทางยุโรปมากขึ้นอีกหรือว่าขยายไปในส่วนของญี่ปุ่นหรือฝั่งเอเชียตรงไหนก็ตามที่เขาเล็งเอาไว้นะครับผมก็มองภาพว่าเขาก็มีโอกาสเติบโตเกิดขึ้นได้อีกด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็ต้องลองดูกันต่อไปในส่วนของกลยุทธ์บริษัทนะครับว่ายังไงนะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวว่ะรอให้ทาริฟมันสงบก่อนผมอยากจะให้ข้อมูลกับคุณอีกสักนิดหนึ่งนะว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตัว Exotic Food เนี่ยเขาส่งออกนะไปที่ยุโรปประมาณ87%แปลว่าอะไรฮะแปลว่าความกังวลที่เราบอกว่าโอ้โฮทั้งหมด99%ส่งออกไปที่ยุโรป87%ลูกค้าหลักคือฝั่งยุโรปนั่นเองในขณะที่อเมริกาเนี่ยกินสัดส่วนอยู่เพียงแค่5%โดยประมาณเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันน่ากลัวไหมผมว่ามันก็ไม่ใช่กลุ่มรายได้หลักนั่นเองครับผมอันนี้ก็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักกันดูนะว่าคุณจะยังกังวลหรือกลัวกับมันอยู่หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนครับประเทศต่างๆที่เป็นฝั่งคู่ค้าอเมริกาเนี่ยแน่นอนครับเขาก็ต้องแบบมีประเด็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนสินค้านู่นนี่นั่นซึ่งมันอาจจะกดดันในส่วนของ Exotic Food อยู่บ้างนะครับแต่ผมก็ยังมองเป็นปัจจัยระยะสั้นจนถึงระยะกลางเป็นหลักนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบริษัทเนี่ยปรับมาตรการตัวเองดีๆนะครับแล้วก็ขยายตลาดให้ดีมองเกมในระยะยาวดีๆก็ยังมีโอกาสที่จะไปได้สวยอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมในมุมมองส่วนตัวของผมนะแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องจับตามองคงเป็นเรื่องของคู่แข่งครับเพราะว่าสเกลของ XO ยังอยู่ในสเกลที่ค่อนข้างเล็กอยู่นั่นเองซึ่งแน่นอนครับแม้เขาจะไปโตใน global อยู่ในปัจจุบันก็จริงแต่สิ่งสำคัญคือต้องจับตามองในส่วนคู่แข่งในอนาคตด้วยว่าจะมีใครโผล่เข้ามาเพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดมันมีเรื่องของกำแพงภาษีโดยเฉพาะทางฝั่งจากยุโรปเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็จะถือเป็นความเสี่ยงสูงเกิดขึ้นโดยทันทีนะครับผม
ราะตลาดหลักของเขาคือฝั่งยุโรปนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกตัดสินใจลงทุนหรือไม่ลงทุนมันมีความเสี่ยงทั้งหมดอยู่แล้วแต่จุดที่สำคัญไปกว่าคือวันนี้คุณรับความเสี่ยงในสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่คุณค้นหาต่อไปได้หรือเปล่านะฮะเพราะถ้าเกิดคุณรับได้คุณก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่วันนี้จุดสำคัญที่ผมอยากจะให้คุณมองเพิ่มเติมนะบางคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยมันคือจุดที่เราน่าเข้าซื้ออยู่หรือเปล่านะผมก็อยากให้คุณดู Excel นี้แล้วกันนะ Excel นี้เนี่ยผมไม่เอาที่มาที่ไปมาให้แล้วนะผมสรุปมาให้คุณเลยนะครับว่านี่ครับผมมานั่งเช็ค EPS ล่าสุดมันอยู่ประมาณ 1.04 นี่คือคิดปีนี้นะโดยประมาณน่าจะมีสัก 1.04 PE เนี่ยคิดประมาณจุดสูงสุดเลยก็19เท่านะถ้าเราจับคูณกันเนี่ยก็จะได้เป็น fair value นะประมาณ20สมมุติผมคิดแฟกเตอร์เผื่อผิดพลาดไว้สัก 10% ก็เหลือ18 บาทในขณะที่ถ้าเทียบกับ PBV นะคำนวณเข้าไปนะ book value 3.75 PBV เนี่ย 8.25 นะจับคูณกันก็ประมาณ 30.9 คิดแฟกเตอร์ผิดพลาดก็27แสดงว่าราคาที่มันมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยอย่างน้อยมันต้องวิ่งอยู่แถวๆ18ถึง27นะฮะ18ถึง27มีความเป็นไปได้ซึ่งแน่นอนครับราคาต่ำสุดที่เกิดขึ้นของ Expo ในรอบล่าสุดมันลงมาที่ 12.8 นะฮะถ้าเกิดเราเทียบกับราคาข้างบนนี้ครับ18หรือ27แปลว่าอะไรฮะตอนที่ถ้าคุณเทียบกับ18ตอนที่ 12.8 เนี่ยมันมี margin of safety ประมาณ 29% ตีไป30ตอนที่เทียบกับ27 บาทเนี่ยก็จะมี margin of safety อยู่ 54% ก็ถือว่าเฮ้ยแสดงว่ารอบตรงนั้นเนี่ยน่าเล่นนะครับผมในขณะที่ราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมัน 16.6 ก็คือมีการดีดตัวขึ้นมาแล้วนะประมาณ3.80 บาทนะถ้าเทียบกับราคา 12.8 ตรงนี้ก็คืออัพขึ้นมาแล้ว 30% จะขึ้นมันอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณกล้าที่จะเสี่ยงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยถ้าใครเคยเรียนรู้กับผมก็เคยบอกอย่างชัดเจนว่ามันไม่มีทางนะที่คุณจะสามารถซื้อหุ้นได้ต่ำที่สุดหรือขายหุ้นในจุดที่สูงที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้คุณมองภาพนี้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะฮะก็คือว่านี่ครับถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟเนี่ยผมลองมานั่งดูโซนนิ่งนะที่มีความเป็นไปได้แล้วก็เหมาะสมรอบแรกเนี่ยโซนนิ่งที่มีความเป็นไปได้ในการน่าเก็บสมมุตินะฮะผมเริ่มเห็นสัญญาณตรงนี้เป็นดาวเทรนแล้วอยู่ๆตรงนี้เริ่มตัดทะลุขึ้นนะพอตัดทะลุขึ้นปุ๊บจุดนี้เข้าซื้อเลยฮะสมมุติคุณซื้อที่ราคาเปิดคุณจะได้ต้นทุน 6.05 นะฮะแล้วผมประเมินในเชิงแบบเทคนิคอลนิดนึงนะออกที่ประมาณ 11.50 บาทก็เกือบ 100%เนี่ยออกปะไม่ต้องออกจุดสูงสุดนะครับเพราะสูงสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณ 12.90 บาทก็ไม่เป็นไรฮะในขณะเดียวกันครับรอบถัดไปโซนนิ่งมันอยู่ในกรอบประมาณนี้กรอบสีม่วงตรงนี้ถ้าคุณได้เก็บเนี่ยก็ตอนที่มันเริ่มทะลุสัญญาณขาลงตรงนี้ฮะปึ๊บแล้วก็ตัดขึ้นตรงนี้ก็ได้เก็บในแท่งถัดไปเนี่ยครับต้นทุนจะ 6.25 บาทนะครับถ้าคุณเก็บ 6.25 บาทถามว่าไปออกตรงไหนก็ออกแท่งนี้ฮะตามเทคนิคออกประมาณ 18.1 ซึ่งก็จะพบว่าคุณจะได้กำไร2เด้งนะฮะแต่ว่าตีแล้วเนี่ยเงินของคุณจะโตขึ้นประมาณ3เท่านะจะเห็นว่าไม่ได้ขายจุดสูงสุดนะสูงสุดมันอยู่ข้างบน26คุณอาจจะได้ขายออกแถวๆ18 บาท 10 สตางค์ it's okay นะก็ไม่ได้แย่นะครับถามว่าแล้วรอบปัจจุบันเนี่ยที่ผมประเมินเนี่ยโซนนิ่งปัจจุบันที่มองภาพว่าเฮ้ยอยู่ในกรอบที่น่าเก็บเนี่ยมันอยู่แถวๆช่วงประมาณ13 บาทถึง 17 บาทนะครับซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแสดงว่าตอนนี้16.60 บาทเนี่ยก็มันอยู่ในกรอบที่น่าสนใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้ำอีกครั้งนะนี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดคุณควรต้องไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวคุณกันต่อหรือบางคนอาจจะมองภาพว่าเฮ้ยตรงนี้สัญญาณสีแดงตรงนี้เป็นดาวเทรนงั้นเรารอดีกว่าถ้าเราอยากจะถือยาวจริงเรารอยังไงเหรอรอให้แท่งเทียนตรงนี้ราคาปิดทะลุสีแดงตรงนี้ขึ้นมาเหมือนตรงนี้เนาะเหมือนตรงเนี้ยช็อตแบบเนี้ยทะลุขึ้นมาแล้วก็ค่อยซื้อแท่งถัดไปอย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ต้องลองไปพิจารณาดูแต่ผมมองภาพนะถ้ามันทะลุขึ้นมาจริงๆนะอย่างน้อยเนี่ยถ้าผมจะถือนะผมจะถือไปให้ถึงอย่างน้อย 52.75 บาทนี่คือมุมมองผมนะถ้าจะถือยาวถามว่ายาวขนาดไหนตีไม่เกิน10 ปีนะครับไม่เกิน10 ปีนะครับซึ่งถ้าเกิดว่า16.60 บาทมันขึ้นไป 52.75 บาทก็ประมาณเกือบ3เท่านะฮะเกือบ3เท่าอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูให้ดีบางคนอาจจะบอกว่าตรงพวกนี้มาอย่างไงคุณก็ไม่ต้องไปสนใจฮะเพราะนี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับหลักๆก็คืออาจจะใช้เทคนิคบ้างใช้พื้นฐานประกอบบ้างแต่คีย์สำคัญอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราทุกคนดูเพิ่มเติมนะมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะย้ำนะฮะว่านี่เป็นข้อมูลที่ผมสรุปมาให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติผมคิดคำนวณนะครับอันนี้คือ EPS เอา PE PBV มานิดหน่อยนะ EPS ตรงนี้เนี่ยผมใช้ถึงแค่ปี 2024 ก็พอนะ2025 ก็พอมีข้อมูลอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เอามาพิจารณาแล้วกันนะครับแต่สิ่งสำคัญคือผมมานั่งคำนวณนะถ้าจาก 2016 ไปจนถึง 2024 เนี่ยผมจะพบว่าถ้าคุณกดเครื่องคิดเลขทบต้นไปเรื่อยๆนะ10 ปีเนี่ยจริงๆมัน8 ปีนะ
ประมาณ8ปีนะ8รอบ8รอบเนี่ยมันจะเกิดการเติบโตขึ้นประมาณ31.26สมมุติผมคิดว่ามันไม่ต้องโตขนาดนั้นหรอกเอาแค่เฉลี่ยปีละ15%ก็พอหาร2แต่ถ้าเกิดว่าผมคำนวณจาก 0.21 มา 1.04 มันจะโต 19.45% ต่อปีนะฮะก็เอา15%เท่ากันแล้วผมก็เลยลองคำนวณ EPS จากวันปัจจุบันจากข้อมูลตรง31เนี่ยก็คือผมคำนวณจาก 1.85 แล้วก็นับไป10ปีนะฮะโดยคำนวณที่ 15% คูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆจนครบ10ครั้งนะฮะจาก 19.45 นี่ผมเริ่มนับ EPS ที่ 1.04 แล้วก็คำนวณที่ 15% คูณไปเรื่อยๆจนครบ10ครั้งก็จะพบว่า EPS ในอนาคตที่มีความเป็นไปได้นะฮะจะอยู่ที่ 7.48 กับ 4.21 มีความเป็นไปได้นะครับจากนั้นเนี่ย PE ที่ผมใช้ในการ calculate เพราะผมกำลังจะ valuation ต้องบอกก่อนนะฮะการ valuation หรือว่าการประเมินมูลค่ามันเป็นศาสตร์และศิลป์ไม่มีใครสามารถที่จะประเมินได้ตรงเป๊ะทุกคน 100% แต่แค่ทำให้เรารู้ว่าเรามีไกด์ประมาณไหนยังไงนะครับเพราะผมมองภาพว่าถ้า business model มันยังโอเคทุกอย่างมันมีโอกาสเติบโตเกิดขึ้นได้มันก็น่าเสี่ยงเกิดขึ้นโดย PE ที่ผมใช้ในการคำนวณเนี่ยเท่ากันนะเป็น PE ปีนี้เลย 10.37 เอา PE ที่น้อยไว้ก่อนกันเหนียวไม่ได้เอา PE แบบตัวเลขเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือกันไว้ก่อนนะเผื่อมันแบบต่ำนะครับก็จะพบว่าเราจับตรงนี้คูณกันครับ future value ก็คือมูลค่าที่ผมมองตีไป10ปีนะถือไปไม่เกิน10ปีนะ77 บาทนะครับนี่คือเต็มเลยซึ่งถามว่ามันอาจจะสูงกว่านี้ได้ไหมก็มีความเป็นไปได้หรือ44 บาทซึ่งตัวเลขเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะจำตัวเลขไว้นะ44ถึง77ตะกี้เนี่ยถ้าเราไปมองที่กราฟเนี่ยผมบอกคุณว่าถ้าผมจะถืออย่างน้อยเนี่ยผมจะถือไปให้ถึงอย่างน้อยที่52จะเห็นว่า52จะอยู่ตรงกลางระหว่าง44กับ77นะอันนี้มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะถือถึงแค่44หรือคุณจะถือถึง52หรือคุณจะถือถึง77มันอยู่ที่คุณเพราะไม่มีใครรู้นะว่าจุดไหนคือจุดสูงสุดหรือต่ำสุดยังไงไม่มีใครตอบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือมุมมองส่วนตัวของผมที่มีต่อหุ้น XO นะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงของพื้นฐานคร่าวๆประกอบกับในส่วนของ valuation เบาๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับใช้ในการลงทุนของคุณส่วนตัวกันดูละกันนะครับแต่อย่าลืมนะคิดวิเคราะห์แยกแยะและตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจครับอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นแบบที่ตะกี้ผมประเมินแล้วก็ลงไปในเชิงลึกมองหาหุ้นคัดหุ้นด้วยตัวคุณเองจริงๆนะครับผมมีคลาสหนึ่งที่กำลังจะเปิดในเดือนสิงหาคมนี้แบบสอนสดผ่านช่องทางซูมด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนครับคลาสนี้ผมบอกเลยมันแน่ๆครับถ้าใครที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเรียนรู้คลาสนี้ไปด้วยกันทักเข้ามาที่ช่องทาง Line แอดได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า VI DNA นะฮะรับรองว่าสนุกมันจดติ่งแน่นอนครับพิมพ์ไปที่ช่องทาง Line แอด Line ID @coachbot นะครับผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับฝากเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดกันละกันนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจเงินคุณจะเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจชีวิตและเมื่อคุณเข้าใจชีวิตการลงทุนของคุณมันก็จะดีขึ้นอัตโนมัติด้วยเช่นเดียวกันผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Bond Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม